เราไปเริ่มต้นกันที่เรื่องราวการประท้วงนะครับคุณผู้ชมครับการประท้วงต่อต้านอิสราเอลนั้นก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้การประท้วงนั้นเกิดขึ้นเนี่ยที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่สหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นขยายไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆในสหรัฐอเมริกาแทบจะทุกรัฐของสหรัฐและมีการสลายการชุมนุมและก็มีการดำเนินการเนี่ยในการจัดการกับนักศึกษาที่ออกมาประท้วงล่าสุดครับคุณผู้ชมครับการประท้วงนั้นมันลุกลามเข้าสู่มหาวิทยาลัยต่างๆในยุโรปแล้วนะครับหลายประเทศด้วยกันที่เยอรมนีนั้นเองเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าล่าสุดนั้นทางด้านในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้าสลายการประท้วงของนักเคลื่อนไหวฝักใฝ่ปาเลสไตน์หลายร้อยคนที่บุกยึดลานหญ้าของมหาวิทยาลัยฟรีในเบอร์ลินขณะเดียวกันนั้นพบเห็นผู้ชุมนุมบุกยึดอาคารของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองอัมสเตอร์ดัมของประเทศเนเธอร์แลนด์นานหลายชั่วโมงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นต้องไปควบคุมตัวผู้ประท้วง169คนในอีกมหาวิทยาลัยส่วนในยุโรปนั้นเนี่ยแคมป์ประท้วงบางส่วนของนักศึกษาได้รับอนุญาตให้ปักหลักชุมนุมตามสถานที่ต่างๆเช่นลานหญ้าหน้ามหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของอังกฤษหลังจากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานักศึกษานั้นได้การชุมนุมเนี่ยครับตั้งแคมป์ประท้วงทั้งในฟินแลนด์เดนมาร์กอิตาลีสเปนฝรั่งเศสรวมถึงในอังกฤษนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าหลายพื้นที่นั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นต้องไปจับกลุ่มตัวผู้ประท้วงโดยการใช้สเปรย์พริกไทยนะครับแล้วก็มีการสลายการชุมนุมด้วยในขณะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เองนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีการสลายค่ายประท้วงฝักใฝ่ปาเลสไตน์ที่มหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมมีการทุบตีผู้ชุมนุมบางส่วนและรื้อถอนเต็นท์ตำรวจระบุบนแพลตฟอร์ม X นะครับบอกว่ามาตรการดังกล่าวมีความจำเป็นเพื่อคืนความสงบเรียบร้อยหลังจากการประท้วงนั้นเนี่ยเข้าสู่ความรุนแรงนะครับในขณะที่ออสเตรียเองนะครับคุณผู้ชมครับก็มีการประท้วงเช่นเดียวกันมีการตั้งเต็นท์ราวๆ20หลังปักหลักชุมนุมกันบริเวณหน้าลานหญ้าของมหาวิทยาลัยเวียนนาเป็นวันที่2ติดต่อกันโดยผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยปิดกั้นการเข้าออกค่ายแห่งนี้ท่ามกลางการจับตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจรอบค่ายนะครับนอกจากนั้นเองที่ฟินแลนด์เองครับคุณผู้ชมครับก็มีผู้ประท้วงหลายสิบคนจากกลุ่มนักศึกษาเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกับปาเลสไตน์จัดตั้งแคมป์บริเวณด้านนอกอาคารหลักของมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิแล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่เนี่ยครับว่าพวกเขาจะปักหลักอยู่ที่นี่จนกว่าทางด้านในส่วนของอิสราเอลนั้นเนี่ยครับจะดำเนินการถอนทหารออกจากกาซาเช่นเดียวกับที่อังกฤษนะครับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและก็เคมบริดจ์เองนั้นเนี่ยครับก็มีการชุมนุมประท้วงเช่นเดียวกันในเดนมาร์กนะครับนักศึกษานั้นก็จัดตั้งแคมป์ฝักใฝ่ปาเลสไตน์ที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนและทางมหาวิทยาลัยก็บอกนักศึกษาสามารถประท้วงได้แต่เรียกร้องให้พวกเขาเคารพกฎระเบียบต่างๆของมหาวิทยาลัยส่วนในอิตาลีครับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยโบโลญญาหนึ่งในมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดของโลกก็จัดตั้งแคมป์ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์เรียกร้องให้ยุติสงครามในกาซานะครับส่วนในสเปนก็มีการตั้งแคมป์สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ที่มหาวิทยาลัยมาเลเซียนอกจากนั้นก็มีการจัดตั้งแคมป์แบบเดียวกันที่มหาวิทยาลัยบาร์เซโลนาและมหาวิทยาลัยบาสเคานตี้ขณะที่กลุ่มตัวแทนมหาวิทยาลัยรัฐหลายแห่งในมาดริดก็แถลงว่าพวกเขาจะจัดตั้งแคมป์ประท้วงเช่นกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าส่วนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีการนัดรวมตัวกันเพื่อที่จะดำเนินการต่อต้านการต่อต้านเนี่ยอิสราเอลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีการรายงานว่าตำรวจนั้นใช้แก๊สน้ำตาบังคับการสลายการชุมนุมของนักศึกษาฝักใฝ่ปาเลสไตน์บริเวณรอบนอกของมหาวิทยาลัยซอร์บอนในกรุงปารีสที่ออกมาประท้วงต่อต้านปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซาครับส่วนที่เห็นภาพมาโดยตลอดนะครับประมาณ2 สัปดาห์ก็คือที่มีนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาได้มีการออกมาประท้วงแล้วก็มีการตั้งกลุ่มการชุมนุมทำให้นายบดีไฮซักเฮอร์ซอกของอิสราเอลเนี่ยออกมากล่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าณวันนี้เองวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกานั้นแปดเปื้อนไปด้วยความเกลียดชังขณะที่โจไบเดนนะคะผู้นำของสหรัฐยืนยันว่าไม่มีวิทยาเขตใดในสหรัฐหรือว่าสถานที่ใดในสหรัฐอเมริกาที่แสดงต่อต้านหรือว่าการต่อต้านชาวอิสราเอลหรือว่าชาวยิวแม้กระทั่งการพูดหรือการข่มขู่ในความรูปแบบใดๆก็ตามขณะเดียวกันยังมีการปฏิเสธด้วยนะคะเรื่องของการต่อต้านชาวอิสราเอลหรือว่าชาวยิวแล้วก็รวมไปถึงยังมีการเปิดเผยมาตรการเพิ่มเติมในการควบคุมการต่อต้านชาวยิวในวิทยาเขตต่างๆและมีคำแนะนำจากกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐอเมริกาในการระบุเลือกปฏิบัติต่อต้านชาวยิวและความเกลียดชังขณะเดียวกันมีการประชุมนะคะเนื้อหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่ถูกถ่ายทอดผ่านโลกออนไลน์ว่าจะไม่มีการนำเสนอในประเด็นเรื่องนี้ค่ะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับการให้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยนะครับผู้นำของอิสราเอลนั้นเนี่ยตัดสินใจแน่วแน่เรื่องของการบุกราฟาดังนั้นเรื่องนี้ทำให้สหรัฐที่นำโดยประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นมีการทบทวนการส่งมอบอาวุธบางชนิดให้กับอิสราเอล
ซึ่งมันอาจจะถูกนำไปใช้ในเมืองราฟานะครับผลของการทบทวนทำให้สหรัฐอเมริกานั้นตัดสินใจระงับการส่งอาวุธล็อตหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประกอบไปด้วยระเบิดนะครับ 2,000 ปอนด์จำนวน 1,800 ลูกและระเบิด 500 ปอนด์อีก 1,700 ลูกซึ่งก็สหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยนี่เป็นการใส่ใจเป็นพิเศษเรื่องขั้นตอนสุดท้ายของระเบิด 2,000 ปอนด์และผลกระทบซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับชุมชนที่มีประชากรหนาแน่นอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในบางส่วนของกาซาเรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วจะเดินหน้าส่งมอบอาวุธนี้ให้แก่อิสราเอลหรือไม่ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าอาวุธนี้จะถูกชะลอการส่งมอบอย่างน้อย2 สัปดาห์ประกอบไปด้วยวัตถุระเบิดเพื่อใช้โจมตีร่วมของค่ายโบอิงที่สามารถเปลี่ยนระเบิดธรรมดาให้กลายเป็นระเบิดนำวิถีได้และระเบิดเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดเล็กนะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐเองนั้นพยายามกดดันอย่างเปิดเผยให้อิสราเอลชะลอเปิดปฏิบัติการบุกราฟาออกไปจนกว่าจะคิดหาวิธีหลีกเลี่ยงการสูญเสียของพลเรือนในขณะที่คารินชองปีแอร์เลขานุการฝ่ายสื่อสารมวลชนของทำเนียบขาวก็ยืนยันว่าการสนับสนุนที่สหรัฐมีต่ออิสราเอลนั้นยังคงแข็งแกร่งประดุจเหล็กและเมื่อนักข่าวถามถึงเรื่องสหรัฐอเมริการะงับการส่งระเบิดให้แก่อิสราเอลเธอก็ตอบว่ามีเพียง2 อย่างที่อาจเป็นจริงนั่นคือการพูดคุยอย่างจริงจังอย่างตรงไปตรงมากับหุ้นส่วนของเราในอิสราเอลและการรับรองว่าชีวิตพลเรือนจะต้องได้รับการปกป้องครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ10 พฤษภาคมนะคะที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการลงมติในร่างยติและรององค์การปาเลสไตน์ในฐานะผู้ที่จะเป็นมีสิทธิ์นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของสหประชาชาติรวมไปถึงจะมีการแนะนำให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยพิจารณาทบทวนถึงประเด็นเรื่องนี้หลังจากที่ปาเลสไตน์เนี่ยได้มีการยื่นนะคะเพื่อที่จะขอเข้าเป็นสมาชิกของสหประชาชาติหลังจากที่อยู่ในรัฐสังเกตการณ์มาโดยตลอดแต่ประเด็นเรื่องนี้ค่ะทำให้โฆษกของคณะผู้แทนสหรัฐประจำสหประชาชาติอย่างเน็ตอีแวนบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยทั้งเรื่องของญัตติต่างๆการเน้นย้ำต่างๆความกังวลของสหรัฐอเมริกาในการขยายผลประโยชน์ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นยังไม่สามารถตอบคำถามได้ชัดเจนปาเลสไตน์มีการทำตามกฎเกณฑ์หรือว่ากำหนดภายใต้กฎบัตรสหประชาชาติหรือไม่ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาเป็นสมาชิกของสหประชาชาติจริงๆถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ค่ะสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้สิทธิ์วีโต้ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะคะขณะเดียวกันถ้าเกิดไปดูกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่สามารถมอบเงินทุนแก่องค์กรใดๆของสหประชาชาติที่อนุมัติสถานภาพสมาชิกแก่กลุ่มใดๆที่ไม่ได้รับการรับรองคุณสมบัติความเป็นรัฐในระดับสากลซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยทำมาแล้วทำให้กิลัดเออร์ดานเอกอัครราชทูตของอิสราเอลประจำสหประชาชาติเนี่ยออกมาประณามร่างที่เกิดขึ้นของคณะมนตรีหรือว่าที่ประชุมใหญ่ของสมัชชาแห่งสหประชาชาติโดยบอกว่าสิทธิความเป็นรัฐปาเลสไตน์เนี่ยมันสวนทางกันกับกฎบัตรสหประชาชาติสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการเป็นรัฐของปาเลสไตน์นั้นควรจะดำเนินการผ่านการเจรจาโดยตรงและถ้าเกิดว่าผ่านความเห็นชอบทางอิสราเอลเองก็มีการคาดหมายว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะหยุดมอบเงินทุนให้กับสหประชาชาติรวมไปถึงสถาบันต่างๆตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาค่ะคือเอาง่ายๆว่าตอนนี้ทั้งสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนั้นก็บีบไปที่สหประชาชาติว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยญัตตินี้เนี่ยถูกนำเข้าสู่ที่ประชุมซึ่งเขาจะประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะฮะญัตตินี้จะถูกเสนอเข้าไปวันที่10 พฤษภาคมแล้วถ้ามันผ่านมีการรับรองให้ปาเลสไตน์นั้นเนี่ยเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของสหประชาชาติสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเดี๋ยวจะยุติการสนับสนุนเงินงบประมาณต่างๆเนี่ยให้กับหน่วยงานต่างๆของสหประชาชาติก็เป็นการข่มขู่เอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ